ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโดพาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับโดโดครับสวัสดีค ส รับ วัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโดพาเที่ยวพ่อลูกกินตามสบายในช่องยูทูบ วันนี้ผมกับพี่โดโดมาภารกิจครับเราจะมาร่วมงานหนึ่งนะครับที่นี่ครับโรงแรม SD Avenue ครับตอนนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นครับเดินอยู่ในที่จอดรถของโรงแรม SD Avenue ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาฝึกทักษะชีวิตของพี่โดโดนะครับอันนี้สวยก็ถือว่ามาฝึกทักษะชีวิตของพี่โดโดนะครับในการให้เข้าสู่สังคมแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมที่เหมือนกับคนปกติทั่วไปเขาได้นะครับโดวันนี้โดมางานอะไรงานอะไรงานของตำรวจสนอะไรสน.บางกอกใหญ่มาดูกันนะครับว่าเราจะไปที่ตรงไหนได้ห้องอะไรดูอ่านซิอ่านว่าอะไรเนี่ยกองบังคับการตำรวจนครบาลอะไรนครบาลอะไรนี่เลขนครบาลอะไรเลขอะไรนี่เลขอะไรนะเลข7นี่อะไรห้องอะไรห้องอมลินอมรินทร์ชั้นอะไรเนี่ยชั้น 3ไปเข้าไปห้องอมรินทร์ชั้น 3เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปนะมารอโน่ไปกดลิฟต์เดี๋ยวรอก่อนลิฟต์เต็มแล้วเราค่อยไปห้องอมรินทร์ชั้น 3นะครับเดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปนะโน่กดลิฟต์ไปกดลิฟต์เก่งมากเอามายืนรอตรงนี้ถอยออกมายืนรอยืนรอก่อนนะรอก่อนลิฟต์กำลังมาไปดูเห็นไหมโดมาดูนี่มีสระว่ายน้ำด้วยสวยไหมดูสิสวยไหมครับมีสระว่ายน้ำอยู่บนนี้อยู่ชั้น 3นะเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยดอกไม้สวยงามมากครับไปดูไปลงทะเบียนเร็วตามเข้ามาไปโต๊ะมีป้ายบางกอกใหญ่ใช่ไหมครับขอบคุณครับบางกอกใหญ่โดมาทางนี้ครับบางกอกใหญ่ขอบคุณครับนี่บางกอกน้อยครับขอบคุณครับเขามีเพลงนะครับก็เราอยู่ที่โต๊ะขนาดนี้ยังไม่มีใครมางานเขาเริ่ม6 โมงแต่ตอนนี้ประมาณ5 โมงเกือบครึ่งครับก็คนคุ้นเคยกับเส้นทางครับก็เลยมาอย่างรวดเร็ว น้ำ
ำอะไร ทำอะไร เอ๊ะ เอสเหรอ เอสเหรอ โค้ก โค้ก มีอะไรบ้างครับ ขอน้ำเปล่าดีกว่าขอบคุณครับ ถ่ายภาพอาหารสวยๆหน่อยนะครับอย่างอันนี้ยำเหรอครับ น้ำตกปลาแซลมอนค่ะ อ๋ออันนี้น้ำตกปลาแซลมอนขอถ่ายภาพหน่อย ตอนนี้กำลังสวย โอ้เจ้าหน้าที่ก็สวย อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เตรียมทำน้ำตกปลาแซลมอนใช่ไหมครับ อันนี้หมู ใช่ค่ะหมู และนี้แซลมอนนี่ทอด ใช่ค่ะ แซลมอนทอดไว้ แล้วเดี๋ยวพอจะทานก็เอามาคลุกอ๋ออันนี้เป็นน้ำยำอยู่นี่อ๋อน่ารับประทานมากครับ อันนี้เป็นผักที่จะเอาเครื่องที่จะใส่ย ใช่ ำนี่เป็นผัก ครื่องเคียงค่ะ นะครับเขียนไว้นี่ครับน้ำตกปลาแซลมอนทรงเครื่องอันนี้เป็นหมูแดดเดียวทอดครับมุมนี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับนี่เครื่องของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องมีอย่างนี้นี่แหละ ค่ะ อันนี้คือถั่วฝักยาว กับหัวงอกค่ะ ถั่วฝักยาวถั่วงอกเดี๋ยวน้องจะเป็นคนปรุงใช่ไหมครับ เป็นคน ค่ะ อันนี้อะไรครับ อันนี้ต้นหอมค่ะ อันที่จะโรย ค่ะ อันนี้เต้าหู้หมูสับมีกุ้งแห้งมีหมูแดงมีลูกชิ้นนะครับเส้นจะเป็นมีแต่เส้นเล็กเหรอครับ ค่ะ ไม่มีเส้นใหญ่ มีเส้นเดียวค่ะ มีเส้นเดียว ค่ะ เป็นแห้งเป็นน้ำก็ได้น้องก็ทำให้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับหนุนอยู่ในหม้อหนูได้ยินเสียงน้ำใกล้เดือดแล้วครับนี่ครับมุมนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดตรงเครื่องเดี๋ยวผัดให้สดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะครับมีที่กั้นมีอะไรเรียบร้อยนี่เส้นก็ผัดไว้หน่อยนึงแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาปรุงให้ร้อนๆนี่ครับตรงนี้ก็เป็นบรรดาเครื่องปรุงของผัดไทยแล้วก็ผัดนะครับมะนาวหั่นไว้เรียบร้อยนี่ครับอันนี้เป็นเครื่องที่เดี๋ยวน้องก็จะเอาตรงนี้ไปผัดนี่มีไข่ตอกไปแล้ว นี่น้ำปรุงผัดไทยใช่ไหมครับเดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวมาดูน้องเขาปรุงกันกุ้งน่าทานมากอันนี้น้ำอะไรครับ น้ำมันค่ะ น้ำมันที่เตรียมจะผัดอันนี้ถั่วงอกกับใบอะไรนะ กุยช่ายใช่ครับนี่ครับเครื่องของผัดไทยครับขอบคุณมากมุมของหวานแล้วครับมุมของหวานครับทาง SD Avenue เขาทำเป็นชิ้นน่ารับประทานมากครับชิ้นไม่ใหญ่เกินไปเค้กฝอยทอง อันนี้อะไรล่ะเนี่ยน่าทานฟรุตสลัดสตรอเบอรี่นมสดครับและด้านนี้ก็เป็นผลไม้ครับผลไม้สดหลายอย่างครับน่ารับประทานมากโดมาชนแก้วกินเลยสิมาชนแล้วโดมากับพ่อมากินอะไรนี่ไงน้องเขาผัดไทยอยู่นี่ไงดูสิ
ก๋วยเตี๋ยวไหม ก๋วยเตี๋ยวไหม นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเอาไหม สุโขทัย เอาไหมเออเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวอะไร สุโขทัย เอาแห้งหรือน้ แห้งน้ ำเอาน้ำเส้นอะไร ำที่ใหญ่ที่ใหญ่ ไม่มีเส้นเดียว เอาน้ำครับ เอาน้ำให้1 ถ้วย มาตอนนี้4แล้วครับ4แล้วครับ เดี๋ยวกำลังทยอยกันมาครับ น่าจะ6-7 คนนะครับ น้ำ1 ถ้วย ทำไมชามที่นี่มันบูดเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย อ๋อสไตล์ให้สวยงาม ของผมก็น้ำนะครับกินเป็นเล็กน้ำนะแล้วค่อยสว่างหน่อย จะได้ดูหน้าทานนี่ของผมหรือยังครับอันนี้เอาถ้วยเดียวครับ เอาถ้วยเดียวก่อน ค่ะ นี่ครับ ได้แล้วใส่นี่ไปได้ใช่ไหมครับอะโดยกเดี๋ยวยกเดี๋ยวยกดีให้เดี๋ยวดีอันนี้โดเดือนอย่างนี้ปรุงก่อนเดี๋ยวปรุงให้
ค่ไหนนะครับผมท่านให้เกียรติผมว่า ในปลาเนี่ย32หวานไม่เห็น ขอบคุณครับก็เราได้รับตัวไปแล้วเนาะได้ยังไงดีกว่าไม่ได้หรอกเรามาเรียนรู้ที่ได้พวกเราสองคนนะนี่คือครูแล้วมีอันขึ้นเลยอ่ะยิงนะครับที่โดนอันโตเลยสูงนะครับมันต้องว่าไม่ได้ลูกผมเหนื่อยไม่ได้น้องมานะครับล้างเหลือแล้วก็มอบหมายให้หน้าที่ที่กองเกิดชื่อท่านคุณตาแล้วรู้สึกพี่สมพงศ์พี่สมพงศ์พี่สมพงศ์ครับแล้วคุณธนาธรขอบคุณนะครับไปลงสอนไอ้นี่นะว่าลงสกก็รับจะลงสกแล้วยังทำยังไงท่านก็ต้องรับตำแหน่งประธานนะคุยแล้วใช่ไหมคุยแล้วนะไม่ต้องไม่เอาอิ่มเยอะเลยนะพี่โรอิ่มเลยบอกคุณไปแล้วบอกคุณเรานะบอกก่อนผมมีชื่อเล่นนะครับเหมาะสมเพราะพูดกับหมายตาอยู่กับหมายตามากที่เจอลูกกินที่อยู่อันนี้ชื่อเล่นนะครับอันเกินไปอย่างนี้อาจจะจับฉลากกันอย่างไม่จับอะไรที่ทำให้เราเสียปากถ้าถึงบอกนะผมลาออกเองนะสิ่งแรกคือเสียงดูบิวก็ตามแล้วก็เสียงต่อมาบิวก็ตามคือประธานเลยนะแต่วันนี้ก็มีสิ่งที่ทำให้หลายท่านก็คือแต่นี่เดินงานนี้มันเก่งไม่เราทำงานด้วยกันบอกแล้วว่า นี่เขารู้งาน เดี๋ยวก่อนคุยเรื่องงานก่อนเอกสารส่งครบหรือยังโอเคว่าวันนี้ทำการเราเนี่ยการพิจารณาพวกเราทำงานเนี่ยการพิจารณาเก่งไม่มีใครเป็นใช่ไหมผมเป็นเลยแต่จริงแล้วเอาเลยนะไม่ได้บอกทุกอย่างได้การพิจารณาประสานคอยแนะนำ ตอนนี้เขาไปกันแล้วผมไม่รู้ใครคนเกิดของเราที่คนหนึ่งทำอะไรตัวนี้เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะครับ จริงงานก็ยังไม่เลิกแต่ว่าผมชวนพี่โดโดกลับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะดึกเกินไปสำหรับพี่โดโดนะครับ ดังนั้นสำหรับการพาพี่โดโดมาฝึกทักษะชีวิตในการมาออกงานสังคมนะครับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับครับใช่ไหมโดกลับบ้านยังกลับบ้านแล้วก็ช่องโดโดพาเที่ยวก็ลงเที่ยวกินตามสบายนะครับฝากอะไรคุณฝากอะไรครับฝากกดติดตามกดติดตามให้น้องโดโดเลยนะครับครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบายนะครับบ๊ายบายครับไปโทรไป